วิเคราะห์ตัวอย่างพระเราคู่กัน Together the Series เอพิโซด13 ตอนจบแล้วนะครับเดินทางมาถึงการวิเคราะห์ตัวอย่างของพระเราคู่กันหรือ Together the Series ในเอพิโซด13ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายและตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้บอกตามตรงเลยครับว่าใจหายมากอยู่เหมือนกันเหมือนเราเฝ้าดูความรักของคนสองคนที่รักกันมากๆแล้ววันหนึ่งเราต้องกลับมาทราบว่าจากนี้ไปความรักที่เราเฝ้าดูเฝ้าเชียร์และให้กำลังใจนั้นจะหายไปจากสายตาของเราแล้วเป็นธรรมดาครับที่ทุกคนจะรู้สึกเหมือนผมแต่ก็เข้าใจได้ว่าเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะอย่างไรก็ตามเราจะมุมออนกันให้ไหวละกันผมเชื่อว่าซีรีส์เพราะเราคู่กันรวมไปถึงสารวัตรและไทยยังคงอยู่ในใจเราตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าจากตัวอย่างในเอพิโซด13ที่ปล่อยออกมานั้นยังมีกลิ่นความดราม่าต่อเนื่องจากเอพิโซด12อยู่นะครับเพราะตอนจบของเอพิโซด12นั้นทายของเราร้องไห้หนักมากจนแม่ๆต้องออกมาทวงคืนทายจากสารวัตรกันเลยทีเดียวและกระแสต่างๆที่ถาโถมเข้ามาหาทีมงานนั้นก็มากพอสมควรเลยแต่ผมก็อยากให้ใจเย็นๆกันก่อนนะครับเพราะทางพี่แชมป์ก็ออกมาอธิบายแล้วว่าเรื่องราวต่างๆมันจะจบลงด้วยดีในที่สุดผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับจากตัวอย่างที่เปิดมาที่สารวัตรพยายามอธิบายเรื่องแพมให้ทายฟังซึ่งตอนนั้นทายน่าจะนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแน่ๆถ้าเราจำได้นะครับในตัวอย่างที่เห็นในเอพิโซด12จะมีซีนที่ทายป่วยจนพี่มินหามออกมานั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นในเรื่องของเอพิโซด12นะครับที่เพิ่งฉายไปนะครับผมคิดว่าเขาคงย้ายมาไว้ที่ EP 13นี้อย่างแน่นอนเพราะถ้าตัดออกไปมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ทายอาจจะร้องไห้หนักมากและปวดท้องหนักมากจนพี่มินผ่านมาเจอพอดีและพาน้องไปหาหมอจนเจอเข้ากับสารวัตรและก็ทะเลาะกันแต่ในที่สุดทายก็ถึงมือหมอแน่ๆสารวัตรอาจจะพยายามอธิบายเรื่องแพมให้ทายฟังแต่สีหน้าของทายเนี่ยดูไม่ดีใจเลยและซีนต่อมาทายก็ดูท่าทางไม่ฟังสารวัตรแล้วไม่ว่าสารวัตรจะพูดอะไรซึ่งสารวัตรเองก็ดูเจ็บปวดมากอยู่ทีเดียวจากการที่พยายามอธิบายแล้วทายไม่ฟังแต่ที่สังเกตคือไม่เห็นแพมเลยนะครับในตัวอย่างนี้แต่ผมก็ว่าแพมก็น่าจะยังอยู่นะแล้วก็มีส่วนที่จะทำให้เรื่องมันดีขึ้นได้ด้วยเพราะถ้าตามนิยายเนี่ยแพมไม่ได้ร้ายกาจอะไรขนาดนั้นไม่แน่นะแพมอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกทายของเราก็ได้ซีนถัดมาก็คือพี่ทายจากเอพิโซด12นั้นทิ้งแมนเอาไว้แล้วก็ไปกับพี่ที่ทำงานนะครับนั่นก็ทำเอาแมนของเราน่าสงสารไปเหมือนกันมาตอนนี้พี่ไทยกลับมาทวงสัญญาจากแมนว่าจะไม่หายไปไหนจะมาให้เห็นทุกวันแสดงว่าหลังจากเรื่องราวของคืนเลี้ยงส่งวันนั้นแมนน่าจะหายไปจากพี่ไทยเลยและพี่ไทยเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไปจากชีวิตอาจจะรู้สึกถึงขั้นเหมือนขาดแมนไม่ได้เลยก็ได้นะครับเมื่อเจอกับแมนอีกครั้งจึงรู้สึกโกรธและก็พูดออกมาแบบนั้นอาจจะเป็นอาการพลั่งพลูของความรู้สึกอื่นๆออกมาด้วยก็ได้อันนี้เราต้องคอยติดตามกันดูต่อไปนะครับซีนต่อมาตัดกันมาที่สารวัตรและทายซึ่งเป็นซีนที่สารวัตรมาขอกีตาร์จากทายแน่นอนว่าต้องเป็นกีตาร์ที่เขียนชื่อทายทิพกรตัวนั้นแน่ๆแต่ทายสิตอนนี้อยู่ที่ห้องกับเพื่อนซึ่งก็คือฟงนั่นเองแสดงว่ากลับจากโรงพยาบาลทายต้องย้ายออกมาอยู่กับฟงแล้วแน่เพราะทายยังคงเคลียร์กับสารวัตรไม่เรียบร้อยแต่ทายก็คืนกีตาร์ให้สารวัตรด้วยนะครับจุดสังเกตก็คือสารวัตรรักกีตาร์ตัวนี้มากและไทยเคยจะคืนไปแล้วครั้งหนึ่งแต่สารวัตรยืนยันว่าไม่เอาคืนเพราะมันคือของไทยตั้งแต่แรกแล้วแต่วันนี้สารวัตรกลับมาขอเอาคืนจากไทยดื้อๆผมคิดว่าคนอย่างสารวัตรเนี่ยต้องมีแผนอย่างแน่นอนคนแน่วแน่อย่างเขานะครับไม่น่าจะมาขอคืนไปเฉยๆสารวัตรเองเนี่ยอาจจะใช้กีตาร์ตัวนี้เพื่ออะไรบางอย่างนะครับหรืออาจจะใช้กีตาร์ตัวนี้ในวันแข่งดนตรีเพราะกีตาร์ที่เชิดตัววุ่นวายนี้มันหมายถึงไทยเลยนะสารวัตรเองก็คงอยากได้มันขึ้นเวทีไปพร้อมๆกับเขาเพื่อเป็นกำลังใจสำคัญให้เขาก็ได้ซีนต่อมาคือพี่มินที่มาเจอกับสารวัตรพร้อมคำพูดที่ว่าถึงแม้กูจะเป็นคนเหี้ยแต่กูก็ไม่เคยเหี้ยกับคนที่กูรักนะเว้ยพี่มินต้องการสื่ออะไรกับสารวัตรกันแน่หรือพี่มินต้องการให้สารวัตรได้คิดเรื่องทายมากขึ้นเพราะพี่มินมักจะพูดเสมอว่าถ้าสารวัตรดูแลทายไม่ดีพี่มินก็จะมาเอาคืนด้วยแต่ด้วยน้ำเสียงและท่าทางนั้นดูไม่ได้มีพิษมีภัยมันเหมือนกับการมาเตือนสติมากกว่าผมก็เลยคิดว่าสารวัตรน่าจะได้คิดและตั้งใจทำบางอย่างเพื่อทายอย่างแน่นอนและซีนนี้ตอนท้ายนะครับก็มีน้องผู้กองเข้ามาแสดงว่าคู่พี่มินและผู้กองก็ต้องได้เคลียร์ปมอะไรบางอย่างในใจกันอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับซีนสุดท้ายก็คือทายมองบอร์ดนะครับซึ่ง
มีโปสเตอร์ของวงสครับอยู่นะครับมันเหมือนบอร์ดที่ทายเคยไปถ่ายรูปมากับโปสเตอร์เมื่อปีก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตัดภาพมาที่สารวัตรซึ่งอยู่บนเวทีพร้อมพูดว่าทายกูไม่รู้ว่ามึงฟังอยู่หรือเปล่ากูมีเรื่องจะบอกมึงและตัวอย่างเขาตัดจบที่ตรงนี้ซึ่งผมมองว่าสารวัตรที่อยู่บนเวทีนั้นนะครับเขาอาจจะประกวดวงดนตรีอยู่หรือไม่ก็ประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้วและทายที่ยืนอยู่หน้าบอร์ดนั้นก็แสดงว่าทายนะครับมางานครั้งนี้ด้วยอย่างแน่นอนแต่ก็อาจจะหลบซ่อนๆอยู่ไม่ได้ออกมาให้สารวัตรเห็นสารวัตรตั้งใจบอกอะไรกับทายแน่นอนว่าถ้าเรื่องจบสวยสมบูรณ์นั้นสารวัตรต้องบอกรักทายถ้าตามนิยายนะครับสารวัตรตั้งใจจะร้องเพลงที่ตัวเองแต่งขึ้นเพื่อทายด้วยกีตาร์ที่ชื่อเจ้าตัววุ่นวายนะครับที่ทายเป็นเจ้าของและเรื่องมันก็คงจะจบสวยมากถ้าทายเดินออกมาฟังและปรับความเข้าใจกันในตอนสุดท้ายนะครับโดยที่ทั้งคู่ได้ยืนฟังเพลงสครับด้วยกันนะครับอย่างแฮปปี้ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากเพราะถ้าเราเอาภาพจากทีเซอร์มาวิเคราะห์ร่วมด้วยกันแล้วนะครับซีนที่สครับร้องเพลงในตอนสุดท้ายนั้นป้ายบนเวทีคือปี 2020 และชายหนุ่มที่ยืนฟังเพลงกันอยู่นั้นนะครับก็คือทายและสารวัตรนั่นเองเพราะเสื้อคลุมสีน้ำตาลที่เราเห็นนะครับก็คือตัวเดียวกับที่สารวัตรใส่ขึ้นเวทีประกวดและเสื้อของทายที่ยืนอยู่หน้าเวทีก็เหมือนกับเสื้อตัวที่ทายยืนอยู่หน้าบอร์ดในตัวอย่างเอพิโซด 13 เช่นกันและวงสครับก็ถือเป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่ขับเคลื่อนความรักของคู่นี้ผมว่าทีมงานอาจจะเลือกซีนนี้มาปิดจบความรักของทั้งคู่ก็เป็นไปได้ประมาณว่าความรักเริ่มต้นที่เพลงสครับขับเคลื่อนด้วยเพลงสครับแล้วก็จบลงที่เพลงสครับด้วยเช่นกันหมายถึงจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งนะครับไม่ใช่ความรักจบนะครับทั้งหมดเป็นแค่การวิเคราะห์ส่วนตัวจากผมนะครับที่เห็นในตัวอย่างเอพิโซด 13 เท่านั้นอาจจะมีอะไรมากกว่านี้หรือมีอะไรที่ผมอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปบ้างเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับส่วนเรื่องราวในตอนสุดท้ายของพวกเราคู่กัน Together the Series จะจบลงอย่างไรนะครับลองมาลุ้นพร้อมเอาใจช่วยทั้งสารวัตรและทายไปพร้อมๆกันนะครับทาง GMM 25 เวลา 3:30 เนาะแล้วก็สำหรับใครที่พลาดนะครับก็ติดตามกันได้ทาง LINE TV เหมือนเดิมนะครับสำหรับกิจกรรมที่เราโพสต์ไปนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้เราก็ได้ผู้โชคดีมาแล้วนะครับ2ท่านก็ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ช่องคอมเมนต์นี้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ได้รับรางวัลนะครับก็อย่าลืมนะครับส่งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาให้ผมหน่อยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับรีแคปซีรีส์ในเรื่องหน้านะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับ Together the Series นะครับเพราะเราคู่กันในตอนสุดท้ายขอบคุณครับ